เจอกันอีกแล้วนะครับกับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel อยู่บ้านนะครับก็ตอนนี้ก็หลังจากป่วยไปนะครับตอนนี้ก็หายป่วยแล้วนะครับก็อยู่บ้านก็วันนี้เราจะมาล้างตู้ปลากันนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปลุยกันเลยครับผมเช้าๆบรรยากาศดีครับผมก็อยู่กับสปอยเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเรามาเริ่มลุยกันเลยนะครับผมก่อนอื่นก็ตัดน้ำเสียออกก่อนนะครับแล้วก็มีตาข่ายกรองลูกปลาด้วยนะครับกรองปลาแล้วก็ลูกปลาที่เริ่มเกิดใหม่นะครับกรองเสร็จเราก็ได้ปลาแล้วก็เอาใส่เปย์หนึ่งนะครับผมนี่ครับน้ำเสียแล้วก็เอาทิ้งนะครับนี่ครับนี่ก็เอาออกซิเจนออกก่อนนะครับเนี่ยครับถ้าไม่กองนะครับมันลูกปลาก็จะติดปลานะครับเพราะว่าน้ำมันโอ้ดำมากนะครับเขียวปีนะครับครับก็เพิ่งหายป่วยนะครับได้ประมาณ2วันแล้วนะครับหัวใจเต้นผิดปกตินะครับและความดันสูงนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มจะหายดีแล้วนะครับผมหาอะไรทำก่อนเลยนะครับก็ล้างตู้ปลาเนี่ยนะครับผมก็น้ำหนักลดเยอะเลยนะครับเป็นครั้งนี้ก็แอดมิดเลยนะครับแอดมิดก็นอนโรงพยาบาล2วันนะครับอันนี้ก็รองเหมือนเดิมนะครับใช้ตาข่ายรองลูกปลาก็เพิ่งเกิดใหม่เยอะเลยนะครับเนี่ยฮะก็เอาหินแล้วก็ต้นไม้ที่ประดับออกก่อนนะครับโอเคนะครับนะครับก็เป็นปลา7สีนะครับปลาหางนกยูงนี่นะครับผมนะฮะก็จะมีลูกปลาที่เกิดใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็ตักให้ใกล้จะหมดแล้วก็เราไปล้างกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาล้างกันเลยนะครับมาขับกระจกกันเลยนะครับเอาออกซิเจนเอาต้นไม้ปลอมนะครับล้างน้ำก่อนนะครับขับไปนะครับThank you.
ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับก็อุณหภูมิลดลงเลยนะครับอากาศหนาวเย็นมากนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมอากาศมันค่อนข้างเย็นนะครับผมโอเคนะครับเราก็ล้างตู้ปลาใสสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เอาน้ำนะครับเตรียมน้ำสะอาดนะครับเทลงไปในตู้ปลาเลยนะครับเทลงไปเลยนะครับผมต้นวาสนาก็โอ้โหใบเหลืองมากเลยนะครับสงสัยจะไม่ค่อยได้โดนแดดนะครับก็อีกคู่หนึ่งนะครับน้ำโป้หนึ่งนะครับอีกถังหนึ่งนะครับถ้าทางเหนือเรียกน้ำโป้นะครับก็เติมอีกถังหนึ่งนะครับก็เติมให้เต็มเลยนะครับก็ใส่หินใส่ต้นไม้นะครับเพื่อความสวยงามจัดเรียงสักหน่อยนะครับครับก็จัดเรียงเรียบร้อยนะครับสวยงามแล้วนะครับต่อไปแล้วก็ปล่อยปลาลงได้เลยนะครับผมเรามาดูนี่ก็น้ำใสแล้วนะครับน่าจะเรียงสวยงามนะครับพอดีออกซิเจนเสียนะครับก็มีแต่กังหันลมนะครับยังไม่ได้ถอยมาใหม่เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราปล่อยปลากันเลยนะครับผมนี่เมื่อกี้ได้ปล่อยปลาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็เยอะแยะเยอะแยะเลยนะครับนี่ก็เป็นลูกปลานี่เพิ่งเกิดใหม่นะครับก็เป็นปลาเจ็ดสีปลาหางนกยูงนะครับนี่ก็ขึ้นท้องอีกแล้วนะครับตัวเมียครับขึ้นท้องอีกแล้ว
สวยงามแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ